วัสดีครับนี่ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับพีตะ6 ล้อซิ่งครับวันนี้มีนัดกับเสียคริสครับเสียคริสบอกว่าพี่มาช่วยวิ่งดินหน่อย40 เที่ยววิ่งคนละ20 เที่ยวน่าจะเสร็จนะครับเขาบอกเงี้ยโอ้เดี๋ยวดูจะถอยต่อลูกครับ โอ้วันนี้มันรุนแรงนะวะ บอกจะให้มาช่วยวิ่งดินครับตอนเช้าโทรไปบอกว่าพี่ทางขาดวิ่งไม่ได้งานงอกครับสรุปแล้ววันนี้นะครับจอดนอนอยู่บ้านเหมือนเดิมครับทางขาดครับเสร็จคริสเอาดินไปซ่อมเรียบร้อย2 เที่ยวน่าจะไปจมที่เทนะครับเนี่ยน่าจะไปจมที่ซ่อมทางนะผมว่าเรียบร้อยดีได้เปิดข้างมาแบบนี้ครับได้ข่าวว่าจะใส่ขากระจกยุ่นว่างั้นโอ้ยเราก็เช็ครถรอครับตอนเช้าโอ้ยโทรไปพี่ทางขาดอดวิ่งครับซ่อมทางเสร็จแล้วครับเสร็จคิดซ่อมทางเสร็จแล้วจะย้ายรถกลับบ้านซ่อมเสร็จยังวิ่งไม่ได้ครับเบียดเกินไปครับเดี๋ยววิ่งไปก็จมอีกครับเพราะว่าข้างทางมีแต่น้ำครับตัวนี้เป็นฮิตาชินะครับนี่ฮิตาชิ50เจ้าของบอกว่างั้นเครื่องยนต์3 สูบครับตัวนี้สรุปแล้วก็ย้ายรถกลับบ้านครับเหมือนเดิมครับว่าจะมาวิ่งดินวันนี้ครับก็ไม่ได้วิ่งคือเก่าโอ้เมื่อกี้ถอยต่อพ่วงในโหดมากโซ่เสียหมดแล้วครับดูโรลเลอร์เขาไปอยู่ข้างในเนาะเฮ้ยเครียดปั่นทางนี้หน่อยปั่นทางนี้หน่อยเนี่ยปั่นทางนี้หน่อยดูจนโซ่ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วนะโซ่ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วเป็นอย่างนี้ป่ะเอ็งดูอ่ะเข้าไปอยู่ข้างในเงี้ยมันไม่ได้คอมโซ่เดินขึ้นได้ไหมนี่โอ้ขึ้นแบบนี้เลยขึ้นแบบมันหลุดนี่แหละอันนี้เป็นคอสปริงนะครับเหยียบตอนนี้มันก็ไม่มันจะหลุดได้นี่เดินไม่ไปครับมันขัดครับปั่นก่อนโอ้ขึ้นแบบโหดๆเลยพี่น้องนี่ถ้าใช้เป็นยาง6 ล้อนะครับจะดีมากอันนี้เป็นยางรถยนต์นะครับอันตรายนะครับเนี่ยลากไกลๆเนี่ย
จอดเก็บเข้ากรุเหมือนเดิมครับ สรุปแล้ววันนี้ก็ย้ายแมคโครออกมาตักดินไปซ่อมทาง2 เที่ยวขากระจกยุ่นอยู่ไหนขากระจกอยู่ไหนอ้าวนึกว่าเอามาแล้วจะไปใส่วันไหนจะย้ายรถกลับบ้านแล้วครับไม่ได้อะไรเลยวันนี้คริสบอกอยากได้เสื้อครับอยากได้เสื้อเซ็งเลยตอบคำถามไม่ทันเขา ไปไหมโยไม่ดูแล้วถ้าอาจารย์ออสได้ดูคลิปนี้นะครับเซคริสบอกว่าจะไปเลี้ยงเบียร์อาจารย์ออสว่างั้นถ้าเองไม่ได้ซื้อเบียร์ไปเองไม่ได้เสื้อนะเองออกมาอ๋อโอ้ยลากไม้ก็ไม่ดูทางตรงนี้หน่อยคริสโอ้ไม่โค้งงับเลยเฮ้ยสายไฟนะเว้ยถึงไหมน่ะสายไฟน่ะอ้าวลากไมโครติดครับโอ้เบาๆอ่ะโอ้โหโอ้โหสายโหดครับโอ้แย่ครับแย่แบบนี้ลากไมโครมาก็ โอ้มันลื่นตรงนี้ครับโอ้เซคริสสายโหดครับโอเคครับสรุปแล้วไม่ได้วิ่งครับวันนี้ตักลูกรังนี้ไปซ่อมทางเรียบร้อยครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะได้นอนกลางวันต่อไปนะครับไม่ได้วิ่งครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับ